บางสิ่งในป่าลึกไม่ได้มีไว้ให้ท้าทาย และไม่ใช่ทุกชีวิตที่จะได้เดินกลับออกมาสวัสดีครับแฟนๆช่องเกม Eat Go ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความระทึกถวนวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรอยตำนานอาถรรพ์เปิดหน้าประวัติศาสตร์ของปู่ทองจอมขมังเวทแห่งดงดิบและที่มาของขลังระดับตำนานที่ถูกอาบด้วยเลือดของสัตว์ร้ายเขี้ยวเสือไฟตำนานนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างไรและครูพรานเล่นลับผู้อยู่เบื้องหลังวิชาอาคมคือใครถ้าพร้อมแล้วเตรียมเสบียงให้พร้อมแล้วก้าวเท้าเข้าป่าไปพร้อมๆกันเลยครับรุ่งอรุณในป่าลึกแสงสีทองสาดส่องลอดเรือนยอดไม้ลงมาไล่ความหนาวเหน็บของยามค่ำคืนทิวพรานหนุ่มผู้รอดชีวิตทั้งจากการทรยศของเพื่อนรักและเงื้อมมือของพรานเถื่อนนักฆ่าที่ถูกจ้างวานมาเพื่อเอาชีวิตของเขาหลังจัดการมื้อเช้าอย่างเรียบง่ายก่อนจะจัดแจงสัมภาระสะพายปืนลูกศรคู่ใจออกเดินทางต่อเป้าหมายของเขาอยู่ลึกเข้าไปในดงดิบสถานที่เร้นลับที่น้อยคนนักจะรู้จักเพื่อไปพบใครบางคนทิวก้าวเดินอย่างระแวดระวังมือข้างหนึ่งเผลอยกขึ้นมาลูบเขี้ยวเสือไฟที่ห้อยอยู่กลางอกผิวสัมผัสที่เรียบลื่นและไออุ่นประหลาดที่แผ่ออกมาจากเขี้ยวสัตว์ชิ้นนี้ทำให้เขาหวนนึกถึงเรื่องราวของปู่ทองปู่แท้และครูพรานผู้ล่วงลับเรื่องราวที่เป็นต้นกำเนิดของตำนานพรานขมังเวทและที่มาของเขี้ยวเสือไฟจานอักขระชิ้นนี้ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนในยุคที่ป่าดงดิบยังอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็นทองในวัยหนุ่มชะกันเลือดร้อนและขนองศึกดำเนินชีวิตด้วยการเป็นพรานป่าล่าสัตว์สารต่อเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษวันหนึ่งความหาวหาญพาหนุ่มทองพลัดหลงเข้าไปในป่าทับสมิงทุ่งอาถรรพ์ที่ตัดขาดจากโลกภายนอกทองหลงป่าอยู่3 วัน 3 คืนเสบียงร่อยหรอร่างกายอ่อนล้าแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นคือเขาถูกตามล่าโดยฝูงหมาผีอาถรรพ์แห่งป่าลึกที่ตัวใหญ่เท่าลูกวัวพวกมันล่ากันเป็นฝูงดวงตาสีแดงก่ำและมีกลิ่นสาบสางราวกับซากศพหนุ่มทองหลังชนหินผากระสุนดินดำในย่ามหมดเกลี้ยงในมือเหลือเพียงมีดเหน็บเล่มเดียวหมาผีนับ10 ตัวตีวงล้อมเข้ามาแยกเขี้ยวขาววาวับเตรียมขย่ำเหยื่อแต่ในวินาทีที่จ่าฝูงหมาผีกระโจนเข้าใส่หวังงับคอหอยของหนุ่มทองนั่นเองเสียงปืนแก๊ปดังกึกก้องเสียงหมาผีร้องเอ๋งก่อนจะล้มกลิ้งดิ้นพลาดกระสุนปริศนาพุ่งเจาะกะโหลกจ่าฝูงจนล้มคว่ำฝูงหมาผีที่เหลือชะงักกึกหันไปมองทิศทางของเสียงปืนปรากฏร่างของชายชราผมงอกขาวรูปร่างผอมเกร็งแต่มัดกล้ามแน่นขนาดนุ่งเตี่ยวอยากรั้งไม่ใส่เสื้อผิวหนังเต็มไปด้วยรอยสักอักขระโบราณน่าเกรงขามแกยืนตระหง่านอยู่บนโขดหินในมือถือปืนแก๊ปยาวปลายกระบอกยังมีควันลอยกรุ่นชายชรากระทืบเท้าลงบนหินดังปังพร้อมตะโกนด้วยน้ำเสียงกึกก้องกังวานราวกับฟ้าผ่าไอ้พวกเดรัจฉานที่นี้ไม่ใช่ที่หาแดกของพวกมึงถอยไปสิ้นเสียงตวาดบังเกิดกระแสแว่นลมรุนแรงพัดวูบฝูงหมาผีที่เคยดุร้ายกลับหางจุกตูดส่งเสียงร้องเอ๋งวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงหายไปในป่าอย่างน่าอัศจรรย์หนุ่มท้องที่รอดตายวุดวิดรีบคลานเข้าไปกล้มกราบแทบเท้าชายชราเล้นลับผู้นั้นด้วยความสำนึกคุณเมื่อได้พักฟื้นรักษาตัวจนหายดีทองที่เห็นถึงตบะบารมีของชายชราก็ไม่รอช้าคุกเข่าขอฝากตัวเป็นศิษย์ทันทีชายชรามองหน้าทองนิ่งเงียบไปอึดใจก่อนจะพยักหน้าช้าๆตลอดระยะเวลา1 เดือนเต็มหนุ่มท้องกินนอนอยู่ในป่าลึกกับตาเฒ่าแกสอนสัพพวิชาให้ทองอย่างไม่ปิดบังทั้งวิชาแกะรอยพลางตัวคาถาอาคมบังตาคาถามหาอุดไปจนถึงการเสกกระสุนอาถรรพ์ที่สามารถเจาะกะโหลกสัมภเวสีได้หนุ่มทองหัวไวเรียนรู้จนจบครบกระบวนความในวันสุดท้ายก่อนจากลา
ตาเท่า พรานป่าได้หยิบห่อผ้าเก่าออกมา ภายในคือมีดหมอครูพรานด้ามฝักทำจากไม้พญางิ้วดำฝังตะกุดและจานอักขระของโบราณน่าเกรงขาม แกยื่นมันให้ทองรับไปไอ้ทอง มีดเล่มนี้คือมีดครู มันจะฟาดฟันได้ทั้งเนื้อหนังมังสาและวิญญาณร้าย จงจำไว้วิชาที่กูให้ใช้เพื่อปกป้องไม่ใช่เพื่อเบียดเบียนทองก้มกราบรับมีดด้วยความเคารพศิษย์จะจดจำไว้จนวันตายจ้าครูตั้งแต่เรียนมาศิษย์ยังไม่รู้ชื่อเสียงเรียนนามของครูเลยครูบอกศิษย์เป็นบุญตาบุญหูได้ไหมจ๊ะว่าครูคือใครชายชราหัวเราะเบาๆในลำคอกูชื่อแก้วเป็นคนบ้านดงขโมดกูรำคาญคนเลยหนีมาอยู่ป่าจำไว้นะไอ้ทองวันข้างหน้าหากมึงมีลูกหรือมีหลานที่เกิดในฤกษ์เสาห้าตามตำราให้มึงส่งพวกมันมาเรียนวิชากับกูจะสอนให้ไม่ปิดบังหนุ่มทองรับคำแม้ในใจจะรู้ดีว่าคำตอบนั้นหาใช่ความจริงทั้งหมดหมู่บ้านดงขโมดล่มสลายกลายเป็นเมืองร้างไปตั้งแต่100 ปีก่อนแล้วแต่ทองก็ไม่อยากเซ้าซีเขาถือว่าครูย่อมมีเหตุผลของครูทองก้มกราบลาครูแก้วเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะมุ่งหน้าเดินทางกลับสู่มาตุภูมิการเดินทางรอนแรมกลับมาใช้เวลาหลายวันจนกระทั่งหนุ่มทองเดินทางมาจวนจะถึงเขตหมู่บ้านของตนแต่ความรู้สึกบางอย่างกลับตีตื้นขึ้นมาในอกพระหนุ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบ่ายโคล้ยเช่นนี้ปกติตามท้องนาจะต้องมีชาวบ้านเดินขวักไขว่มีเสียงเด็กร้องตะโกนเล่นกันมีเสียงวัวควายร้องกินหญ้าแต่ทว่าตอนนี้มันกลับเงียบสงัดเงียบเชียบราวกับป่าช้าไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆเลยทองขมวดคิ้วมือกระชับปืนแน่นรีบจำอ้าวเข้าสู่หมู่บ้านทันทีสภาพหมู่บ้านที่เขาเห็นราวกับหมู่บ้านร้างประตูหน้าต่างทุกบานปิดสนิทลงกลอนแน่นหนาบรรยากาศอึมครึมชวนอึดอัดในขณะที่กำลังประเมินสถานการณ์หูของพรานหนุ่มก็ได้ยินเสียงพูดคุยดังแว่วมาจากทิศทางของเรือนไม้หลังใหญ่บ้านของผู้ใหญ่ผันผู้นำหมู่บ้านทองรีบเดินกึ่นวิ่งไปที่เรือนหลังนั้นทันทีพอไปถึงลานบ้านก็พบว่าชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านรวมถึงพ่อแม่และญาติพี่น้องของเขามารวมตัวกันอยู่ที่นี่นั่งเบียดเสียดกันด้วยสีหน้าหวาดผวาชาวบ้านฮือฮาเมื่อเห็นทองไอ้ทองมันกลับมาแล้วลูกแม่เอ็งรอดตายกลับมาลูกกูผู้ใหญ่ผันและครอบครัวของทองต่างโผเข้าหาซักถามด้วยความแปลกใจปนดีใจหนุ่มทองกราบพ่อแม่ก่อนจะเอ่ยถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่ผันถอนหายใจยาวสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะเล่าความจริงที่น่าสะพรึงกลัวให้ฟังเอ็งไม่อยู่สนานไอ้ทองเอ้ยหมู่บ้านเราเกิดเรื่องใหญ่แล้วมีเสือลายพาดกลอนตัวเขืองออกอาละวาดมันไม่ได้ล่าแค่หมูหมาวัวควายนะเดือนเดียวมันคาบคนไปกินแล้ว4 ศพพรานเฒ่าในหมู่บ้านจัดทีมไปล่ามันก็โดนมันตะปบไส้ไหลตายคากรงเล็บตอนนี้ไม่มีใครกล้าก้าวขาออกจากบ้านตอนตะวันตกดินแล้วไอ้ทองหนุ่มทองแววตาแข็งกร้าวเสือลายพาดกลอนหรือผู้ใหญ่ปล่อยไว้แบบนี้ชาวบ้านไม่ได้ทำมาหากินกันพอดีเอาล่ะในเมื่อไม่มีใครกล้าเดี๋ยวฉันจะอาสาไปตัดหัวไอ้เสือจันไรตัวนี้ให้เองสิ้นเสียงของทองชาวบ้านต่างฮือฮาหลายคนกังวลใจเพราะก่อนหน้าที่ทองจะหายเข้าป่าไปเขาเป็นเพียงพรานหนุ่มธรรมดาไม่มีใครรู้เลยว่าตอนนี้ทองได้สำเร็จสภาวิชาจากครูผานเร้นรับจนกลายเป็นจอมขมังเวทไปแล้วแต่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังลังเลนั่นเองเสียงหัวเราะเยาะเย้ยก็ดังแทรกขึ้นมาฮ่าอวดเก่งไม่เข้าเรื่องขนาดพรานเฒ่ามีประสบการณ์ยังตายเป็นหมาแล้วน้ำหน้าอย่างมึงที่หลงป่าไปเป็นเดือนจนหน้าซูบหน้าเซียวจะเอาอะไรไปสู้เสือสมิงว่าไอ้ทองเจ้าของเสียงคือไอ้เมืองลูกชายหัวแก้วหัวแหนของผู้ใหญ่ผันคู่อริตัวฉกาจที่ชอบข่มขู่ชาวบ้านและคอยขัดแข้งขัดขาทองมาตั้งแต่เด็กเมืองเดินกลางเข้ามาประชันหน้ากับทองแววตาเต็มไปด้วยความดูถูกหนุ่มทองยิ้มมุมปากนิ่งสงบถ้ากูทำไม่ได้กูยอมก้มกราบตีนมึงเลยไอ้เมือง
แต่ถ้ากูเอาหัวไอ้เสือตัวนี้กลับมาได้ล่ะมึงจะกล้าเดิมพันอะไรกับกูเมืองหน้าแดงด้วยความโกรธได้ถ้ามึงฆ่ามันได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านต่อจากพ่อกูมึงเอาไปเลยกูจะไม่สารแหนยุ่งเกี่ยวแต่ถ้ามึงตายกูจะถมน้ำลายรถหลุมศพมึงไอ้ทองผู้ใหญ่พันตบโต๊ะดังปั้งพอได้แล้วไอ้เมืองเองไปรับปากซีซัวได้ไงแต่เอาเถอะไอ้ทองถ้าเองทำได้ข้าให้สัญญาต่อหน้าลูกบ้านทุกคนว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของเองเย็นวันนั้นท้องฟ้าเริ่มย้อมด้วยสีแสดปนเทาทองกลับไปกราบลาพ่อแม่นำน้ำมนต์มาประพรมปืนและมีดหมอครูพรานเขาเตรียมกระสุนที่ลงอาคมด้วยตัวเองจนครบกระเป๋าย่ามก่อนจะสะพายปืนเดินเข้าป่าลึกเพียงลำพังท่ามกลางสายตาหวาดหวั่นของชาวบ้านเป้าหมายของทองคือป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้านสถานที่ที่ไอเสือร้ายลากซากควายของชาวบ้านไปทิ้งไว้เมื่อคืนก่อนทองจัดการปีนต้นมะขามป่าต้นใหญ่ขึ้นมาขัดห้างไม้บนกิ่งสูงเกือบ4 เมตรเพื่อใช้เป็นจุดซุ่มยิงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าความมืดเข้ามาปกคลุมทองจุดยาสรุปสูบช้าๆปล่อยจิตให้สงบผสานสัมผัสเข้ากับธรรมชาติรอบตัวเสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงมตามด้วยเสียงลมพัดใบไม้แล้วจู่ๆเสียงทุกอย่างก็ดับวูบเงียบสงัดราวกับกดปุ่มปิดป่าที่เคยมีเสียงแมลงกลางคืนจู่ๆก็เงียบสงัดลงอย่างเฉียบพลันไม่มีแม้แต่เสียงหายใจของใบไม้ทองขยี้ยาทิ้งกระชับปืนลูกซองในมือแน่นสัญชาตญาณพรานร้องเตือนว่ามัจจุราชกำลังมาเยือนเสียงฝีเท้าหนักๆย่ำลงบนใบไม้แห้งสวบสวบตามด้วยเสียงครางต่ำๆในลำคอที่ฝั่งตรงข้ามของซากควายพุ่มไม้แหวกออกปรากฏร่างมหึมาของเสือโคร่งขนาดใหญ่กว่าเสือปกติถึง2 เท่าแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสิ่งที่ทำให้ทองต้องเบิกตากว้างคือตามรอยพาดกลอนสีดำบนตัวมันกลับมีเปลวไฟสีแดงฉานลุกโชนอยู่บางๆในความมืดดวงตาของมันแดงก่ำราวกับถ่านไฟหนุ่มทองสะบดเบาๆกัดฟันกรอดเสือไฟอาถรรพ์ตำนานของครูแก้วมันมีอยู่จริงหรือวะเนี่ยเสือไฟตัวนั้นไม่ได้ตรงไปกินซากควายแต่มันกลับเงยหน้าขึ้นมาจ้องขมิ้มมาที่ห้างไม้ของทองที่ซ่อนตัวอยู่เงียบกริบและสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือมันสะแยะยิ้มมุมปากของสัตว์เดรัจฉานโค้งขึ้นราวกับมนุษย์ที่กำลังเยาะเย้ยเหยื่อเสียงเสือคำรามกึกก้องป่าตามด้วยเสียงไม้หักดังโครมพริบตานั้นไอเสือไฟกระโจนพรวดเดียวสูงเกือบ4 เมตรขาหน้าอันทรงพลังของมันตะปบเข้าที่คานห้างไม้ของทองอย่างจังห้างไม้พังคลืนลงมาในพริบตาแต่ทองคาดการไว้อยู่แล้วพรานหนุ่มสละห้างกระโดดตีลังกาลงมาที่พื้นดินอีกฝั่งหนึ่งอย่างสวยงามทันทีที่เท้าแตะพื้นทองก็ประทับปืนลูกซองเข้าบ่าเล็งไปที่แสกหน้าของเสือไฟแล้วเหนี่ยวไกกระสุนอาคมพุ่งแหวกลมแต่ไอเสือไฟมันว่องไวผิดกับเสือทั่วไปมันเบี่ยงคอหลบกระสุนเจาะเข้าที่หัวไหล่ของมันจนเลือดสาดมันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดจากกระสุนอาคมทำลายตะบะของมันเสือไฟโกรธจัดมันตวัดหางพุ่งเข้าหาทองด้วยความเร็วสูงทองทิ้งปืนลูกซองที่หมดกระสุนชักมีดหมอครูผ่านไม้งิ้วดำออกจากฝักแสงสว่างวาบจากอักขระบนใบมีดสะท้อนแสงจันทร์เสือไฟอ้าปากกว้างหวังจะขยำคอหอยแต่ทองเบี่ยงตัวหลบด้วยวิชาที่ครูแก้วสอนมาก่อนจะใช้แรงส่งทั้งหมดฟันมีดหมอครูผ่านเข้าที่ใบหน้าของมันอย่างจังคมมีดอาคมเฉือนเข้าที่ดวงตาข้างซ้ายของเสือไฟจนบอดสนิททันทีเลือดดำคล้ำพุ่งกระฉูดออกจากตุ้มตาไอเสือร้ายแหงนหน้าคำรามลั่นป่าด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสอาถรรพ์ในตัวมันทำลายไปครึ่งหนึ่งความหวาดกลัวเข้าเกาะจิตใจของสัตว์ร้ายมันหันหลังกลับและกระโจนหนีเตลิดเข้าป่าลึกไปทันทีหนุ่มทองหอบหายใจหนักในตาดุดันมึงหนีไม่พ้นมือกูหรอกไอเสือผีวันนี้ถ้ากูไม่ได้หัวมึงกูไม่กลับหนุ่มทองคว้าปืนลูกซองบรรจุกระสุนอาคมชุดใหม่แล้วออกวิ่งสะกดรอยตามหยดเลือดสีดำคล้ำไปอย่างกระชั้นชิดการไล่ล่ากินเวลาหลายชั่วโมงจนกระทั่งแสงจันทร์เริ่มคล้อยต่ำลงทองตามรอยมาจนถึงหน้าถ้ำหินขนาดใหญ่กลางป่าลึกปากถ้ำมืดมิดและมีกลิ่นเหม็นสาบรุนแรงรอยเลือดของเสือไฟลากยาวเข้าไปในถ้ำทองหยุดยืนอยู่หน้าถ้ำเขาหลับตาลง
สูดลมสัญชาตญาณพรานของเขาร้องเตือนอีกครั้งรอยเลือดพวกนี้มันดูจงใจเกินไปไอเสือตัวนี้มันฉลาดเป็นกรดมันไม่ได้หนีเข้าไปซ่อนในถ้ำแต่มันกำลังซุ่มรอเขาอยู่บนชะง่อนหินเหนือปากถ้ำต่างหากทองแสยะยิ้มแสงทำเป็นเดินตามรอยเลือดเข้าไปในถ้ำอย่างไม่ระมัดระวังตัวเสียงเสือคำรามกึกก้องจากด้านบนพริบตาที่เงาดำมหึมากระโจนลงมาจากเหนือปากถ้ำหวังจะตะปบหลังของพรานหนุ่มที่ทองกะจังหวะไว้อยู่แล้วทิ้งตัวสไลด์ไปกับพื้นดินพลิกตัวหงายหน้าขึ้นประทับปืนลูกซองจ่อไปที่ใต้คางของไอ้เสือไฟที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศลากรไอเดรัจฉานเสียงปืนลูกซองดังสนั่นปากกองสะท้อนไปทั้งหุบเขาตามด้วยร่างของไอ้เสือยักษ์ตกกระแทกพื้นดังโครมกระสุนอาคมเจาะทะลุใต้คางทะลวงเข้าสู่สมองของไอ้เสือไฟอย่างแม่นยำร่างมหึมาของมันชักกระตุกอยู่ 2-3 ครั้งเปลวไฟสีแดงตามรอยพาดกลอนค่อยๆดับมอดลงก่อนที่มันจะสิ้นใจตายสนิทจบตำนานเสือร้ายแห่งป่าทับสมิงทองลุกขึ้นยืนปัดฝุ่นตามตัวเดินเข้าไปสำรวจซากของมัจจุราชร้ายเขาใช้มีดหมองัดปากของมันออกและสายตาก็สะดุดเข้ากับเขี้ยวเสือคู่บนที่ยาวโค้งงดงามมีประกายสีแดงเรืองรองอยู่ภายในพรานหนุ่มรู้ทันทีว่านี่คือของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวเขาจัดการงัดเอาเขี้ยวเสือไฟออกมาก่อนจะจัดการตัดหัวของไอเสือร้ายเพื่อนำกลับไปเป็นหลักฐานเช้าวันรุ่งขึ้นณลานกลางหมู่บ้านเสียงโห่ร้องยินดีของชาวบ้านดังลั่นกึกก้องหนุ่มทองเดินแบกหัวเสือยักษ์ที่ชุ่มเลือดเข้ามาโยนลงตรงหน้าผู้ใหญ่ผันและไอเหมืองนั่นไอเหมืองหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษขาสั่นผับสุดตัวลงนั่งกับพื้นชาวบ้านต่างมองทองด้วยสายตาเทิดทูนและยำเกรงหนุ่มทองมองหน้าไอ้คู่อริตัวฉกาจด้วยสายตาเย็นชาหัวไอ้เสือไฟอยู่นี่สัญญาที่มึงให้ต่อหน้าลูกบ้านหวังว่ามึงจะลูกผู้ชายพอที่จะรักษามันนะไอ้เมืองผู้ใหญ่ผันลุกขึ้นยืนประกาศก้องต่อหน้าชาวบ้านยอมรับในฝีมือและความกล้าหาญของทองและแต่งตั้งให้ทองเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำหมู่บ้านอย่างเป็นทางการไม่มีใครกล้าคัดค้านแม้แต่คนเดียวตำนานของผู้ใหญ่ทองหรือปู่ทองพรานจอมขมังเวทแห่งดงดิบได้เริ่มต้นขึ้นณวันนั้นพร้อมกับเขี้ยวเสือไฟที่ถูกนำมาลงอักขระและกลายเป็นของขลังประจำตัวที่สืบทอดมาสู่สายเลือดกลับมาที่ปัจจุบันทิวลืมตาขึ้นจากห้วงความคิดเขาบีบเขี้ยวเสือไฟในมือแน่นสายตามุ่งมั่นมองตรงฝ่าดงไม้ที่หนาทึบเบื้องหน้าคำพูดของตาเฒ่าลึกลับนามว่าแก้วที่เคยฝากฝังปู่ทองไว้ยังคงดังก้องในหัวหากมึงมีลูกหรือมีหลานที่เกิดในฤกษ์เสาห้าให้มึงส่งพวกมันมาเรียนวิชากับกูทิวคือเด็กหนุ่มที่เกิดในฤกษ์เสาห้าและการเดินทางเข้าป่าลึกในครั้งนี้เป้าหมายของเขาก็คือการดั้นดนไปหาตาเฒ่าแก้วครูพรานเร้นรับที่น่าจะมีอายุเกิน100 ปีไปแล้วเพื่อสืบทอดสรรพวิชาและเตรียมพร้อมรับมือกับอาถรรพ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังจะคลืบคลานเข้ามาการพบกันระหว่างทิวกับครูพรานเผ่าจะนำไปสู่เหตุการณ์อะไรติดตามต่อได้ในตอนหน้าขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้า